านลมเฮ้ยทำไมมีคนมาดึงล่มวะไม่มี ผมนั่งงงฮะ ฮะ ป้าอะไรนะอุ๊ยทำไมนะกางร่มให้ป้าเหรอ เยี่ยมจะปลิวไปกับร่มไหมเนี่ยคนนะป๊านะ กับการน้ำอยู่ไหนเอาน้ำอยู่ไหนเข้าบ้านปะ ลงไหนละเข้าบ้านแล้วฮะ ปิดตูนะลื่นๆด้วย ไม่ใช่อุปสรรค การเดินเล่น อันคือว่า นี่มันหนักน้ำสกปรกอันนี้ไหม ไปโตแล้ว ให้ช่วยปิดตู ไปโตแล้ว ให้ช่วยปิดตูลื่นๆข้างนอกไม่ลื่นข้างในลื่น เข้าบ้านแล้วฮะเข้าบ้านให้มานี่เข้าบ้าน ค่อยๆช่วยปิดตู ปิดโตแล้วปิดโต แต่ผมเด็ก เออ ปิดโตก่อนปิดโตแล้ว เออ